วัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆครับนี่ครับพี่คนขับใจดีครับไปขึ้นรถด้วยครับโอ้ดูข้าวหนามากเลยครับก็ได้ขึ้นรถเกี่ยวเป็นครั้งที่2ครับก็ฟิลได้เลยครับขึ้นรถเกี่ยวข้าวหนาตึบเลยได้ลองขับสักรอบนี่แจ๋วเลยครับก็อุ้มหนึ่งก็ประมาณ2 ตันกว่าครับการขับวิวคนขับครับข้าวออกดีมากเลยครับนานู้นคันหนึ่งครับนานี้คันหนึ่งข้าวนาปีครับหนาเหมือนข้าวนาปรังเลยครับข้าวสวยจริงๆครับก็เดี๋ยวเราจะอยู่บนรถนี้1 อุ้มนะครับ
ครับนี่ครับทุกข้าวลมก็ไปได้เลยครับไม่ต้องมียึกยักครับไม่มีน้ำเลยครับเหมือนจะน่าจะมีหนูครับมันน้าแห้งแล้วดูเด็กๆครับไม้คนละอันเลยครับรอตีหนูครับกลัวโดนตีหัวโดนเพื่อนโดนหัวเพื่อนร้อนครับกลางเต็นท์เลยครับร้อนในกลางเต็นท์แป๊บหนึ่งครับอากาศตอนเช้าๆจะเย็นๆหน่อยครับเพราะสายๆหน่อยก็อากาศจะร้อนครับผม
ครับเดี๋ยวติดตามต่อคลิปหน้าครับข้าวยังไม่เต็มเลยครับก็สวัสดีนะครับ